2 โมงครึ่งลูกเหมือนตัวเป็นน้ำหนักเป็น100เลยแล้วคนแก่ที่บ้านไม่บอกคนเลย
01วันนี้6:30นะคะ01วันนี้6:30ให้ตาหมึกไปก่อนตาหมึกเอาบ๊วยมาแล้วก็เอาไปมาบ๊วย รถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินและไปปากคลองตลาดได้ที่ท่าเรือนี้สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้